ชิญเชิญค่ะอร่อยไหมคะอร่อยดีดูแถวยาวมากตายหิวแล้วค่ะดูน้ำพริกอ่องเลยโอ้โหเหี่ยละน้ำพริกอ่องเหี่ยแล้วก็น้ำตกอยู่มือหยิบย่างไอ้ช้อนมือย่าง